ขั้นตอนที่4คราวนี้ขั้นตอนที่5นะครับพอเราไปโทรนัดนำเสนอธุรกิจแล้วเขาสนใจจากนั้นครับก็พาเขาเข้าสู่ระบบของการแนะนำธุรกิจที่มันเป็นภาพใหญ่ขึ้นก็คือการเข้ามาเจอระบบทีมตัวเราเองเนี่ยนะตัวเราเองต้องเข้าสู่ระบบทีมแล้วก็ต้องพาคนใหม่ที่เราโทรนัดได้แล้วไปคุยธุรกิจแล้วเขาสนใจเนี่ยนะครับถ้าเรายังปิดไม่ได้ก็พาเขาเข้ามาสู่ระบบทีมหรือถ้าเราปิดสมัครเขาได้แล้วก็ต้องพาเขาเข้าสู่ระบบทีมครับให้เขามารู้จักอัพไลน์เราให้เขามารู้จักผู้นำในกลุ่มของเราให้เขาได้มารู้จักระบบทีมของเราให้เขาได้ซึมซับบรรยากาศของการทำงานร่วมกันที่มีพลังในทีมระบบทีมสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นระบบทีมที่เป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับดีทั้งหมดแหละหรือทั้ง2อันเลยได้ยิ่งยอดเยี่ยมนะครับก็ต้องพาตัวเราเองและคนใหม่ของเราเนี่ยเข้าสู่ระบบทีมนะครับซึ่งแต่ละคนแต่ละทีมก็จะมีเวลาในการที่จะนัดพบกันไม่เหมือนกันนะแล้วก็จะมีรูปแบบของการประชุมทีมที่มีสีสันแตกต่างกันไปแล้วแต่ลักษณะของแต่ละทีมโอเคไหมฮะอันนี้คือระบบทีมนะข้อ5คือพาตัวเองเข้าสู่ระบบทีมซึ่งระบบทีมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรายสัปดาห์นะรายสัปดาห์เขาจะนัดประชุมกันแล้วก็พาคนใหม่ของเราเข้าสู่ระบบทีมของเราด้วยมาเจอคนในทีมงานของเรานะครับในรายสัปดาห์ให้เขานั้นได้มีมุมมองที่กว้างขึ้นนะถ้าเจอกับเราคนเดียวเขาก็จะรู้สึกแค่มุมเดียวแต่ถ้าเกิดเขามาเจอทีมงานที่มีจำนวนมากขึ้นมีความหลากหลายมีความสำเร็จที่หลากหลายกันเขาก็จะมีมุมมองที่กว้างขึ้นเป็นโอกาสดีที่เขานั้นจะเปิดใจกว้างมากขึ้นและพร้อมที่จะแอคชั่นอย่างเต็มที่ถ้าได้มาเจอทีมเพราะฉะนั้นสเต็ปที่5คือพาตัวเองและคนใหม่ของเราเข้าสู่ระบบทีมโอเคนะครับเข้าสู่ระบบทีมข้อสุดท้ายข้อที่6นะข้อที่6นี่ก็คือหลังจากที่เข้าสู่ระบบทีมแล้วเขาจะได้ภาพใหญ่ประมาณหนึ่งนะภาพใหญ่ประมาณหนึ่งจากนั้นพาเข้าสู่ข้อ6ครับสเต็ปที่6ก็คือเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ของบริษัทนะเข้าสู่งานฟังก์ชันของบริษัทนะครับบริษัทเขาก็จะมีงานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงาน OPP ที่ออนทัวร์กันไปนะครับของบริษัทตามต่างจังหวัดงานการเรียนรู้ระบบแบบนี้นะครับระบบแบบนี้อย่างที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยก็เป็นงานของบริษัทเป็นระบบของบริษัทเอาคนของเราเข้าสู่ระบบนี้และตัวเราเองก็เข้าสู่ระบบการเรียนรู้แบบนี้ด้วยนะอันนี้ข้อ2นะอันที่2นะฮะอีเวนต์ของบริษัทอันที่3เขาก็จะมีคอร์สออนไลน์สกิลอัพออนไลน์ก็ต้องพาคนใหม่ของเราเนี่ยครับเข้าสู่ระบบของบริษัทให้ครบนะครับข้อที่4ก็จะมีงานอีเวนต์ของบริษัทนะครับงานอีเวนต์ของบริษัทเช่นเขาจะมีการประกาศเกียรติคุณเขาจะมีงานแคมป์งานแคมป์งานที่มันเป็นงานปลุกพลังงานฉลองโปรโมชั่นความสำเร็จงานมอบตำแหน่งนะเกียรติยศต่างๆพวกนี้อันนี้คือระบบบริษัทซึ่งตัวเราเองจะต้องเอาตัวเราเข้าสู่ระบบบริษัทและต้องพาคนใหม่ของเรานั้นเข้าสู่ระบบของบริษัทด้วยมันก็จะครบลูปครับพอเขาเข้าสู่บริษัทแล้วเขาจะเห็นภาพใหญ่เขาจะเกิดพลังจากนั้นครับตัวเขาเองคนใหม่นะตัวเขาเองก็จะออกไปแนะนำคนอื่นต่อไปก็จะวนลูปครับเขาก็จะแนะนำคนอื่นแล้วก็เข้าสู่สเต็ป1 2 3 4 5 6เจอคนใหม่1 2 3 4 5 6เจอคนใหม่1 2 3 4 5 6มันก็จะวนแบบนี้ครับแบบไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็จะเกิดการส่งต่อระบบอย่างต่อเนื่ององค์กรของเราก็จะเกิดการขยายอย่างต่อเนื่องก็จะหาคนใหม่เข้าทวีคูณไปเรื่อยๆและคนเก่าก็ยังคงดูแลธุรกิจแล้วก็ยึดมั่นกับระบบอยู่กับระบบอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ครับมันจะเกิดการเติบโตและก็ไม่มีคนออกนะครับคนใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนเก่าก็ยังเหนียวแน่นกับระบบที่ชัดเจนนะครับแบบนี้องค์กรจะโตพอองค์กรของเราโตขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับมันคือเส้นทางที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการขยายเครือข่ายผู้บริโภคกับบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดเข้าใจยังขยายเครือข่ายผู้บริโภคคือหาคนใหม่และรักษาคนเก่าพัฒนาคนเก่าเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ยมันจะมีอยู่6สเต็ปแค่นี้ครับผมทวนให้นะสเต็ปที่1สมัครแล้วใช้สินค้าศึกษาข้อมูลบริษัทศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์ศึกษาข้อมูลของแผนการตลาดอันนี้คือสเต็ปที่1สเต็ปที่2นะสเต็ปที่2ศึกษาข้อมูลเสร็จแล้วตั้งเป้าหมายครับ
ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรในการมาทำธุรกิจอินดีมเราต้องการประสบความสำเร็จขนาดไหนและเป้าหมายนี้ต้องชี้ชัดมีเป้าหมายมีเวลากำกับแล้วก็มีวิธีการนะครับอันนี้คือสเต็ปที่2นะเป้าหมายส่วนบุคคลนี่แหละต่อไปสเต็ปที่3ต้องทำการ list รายชื่อโอเคนะครับสเต็ปที่3ต้องทำการ list รายชื่อเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะมีใครบ้างที่จะไปพบเพื่อเชิญเขาเข้ามาสู่ธุรกิจเพื่อเชิญเขาเข้ามาเป็นผู้บริโภคใต้องค์กรของเราและขยายไปพร้อมๆกันอันนี้คือ list รายชื่ออันที่4นะโทรนัดหมายนะครับโทรนัดหมายและออกไปพบนะโทรนัดหมายและออกไปพบผู้มุ่งหวังที่เรานัดได้โอเคไหมครับโทรนัดหมายและออกไปพบผู้มุ่งหวังที่เรานัดได้จากนั้นก็ไปคุยนะไปคุยธุรกิจของอินดีมให้เขาฟังแต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่โหมดธุรกิจก็จะต้องเปิดใจก่อนนะเปิดใจเมื่อใจเขาเปิดเราเอาอะไรใส่เข้าไปเขาก็รับทั้งหมดนะครับสำคัญมากๆคือการเปิดใจอันนี้คือสเต็ปที่4นะโทรนัดและออกไปพบผู้มุ่งหวัง ต่อไปสเต็ปที่5ครับหลังจากที่เราไปพบผู้มุ่งหวังแล้วนะเขาตัดสินใจหรือยังไม่ตัดสินใจก็ช่างนะครับก็เชิญเขามาพบนะทีมงานก็คือเข้าสู่ระบบของทีมที่เขามีการประชุมกันรายสัปดาห์ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับก็เชิญเขาเข้าสู่ระบบนั้นเขาก็จะมีมุมมองที่กว้างขึ้นเขาจะเห็นประสบการณ์ของคนหลายๆคนมากขึ้นเขาจะเห็นประสบการณ์ความสำเร็จของแต่ละคนมากขึ้นก็จะเกิดพลังขึ้นมาในตัวเขาและอยากจะลุยกับเรานะบางคนก็ไปดูทีมจัด OPP แล้วคนที่มาใหม่ก็ไปสมัครในงาน OPP ก็มีนะครับหลังจากที่เข้าสู่ระบบทีมแล้วต่อไปครับเข้าสู่ภาพใหญ่เลยก็คือเข้าสู่ระบบของบริษัทก็คือสเต็ปที่6เข้าสู่ระบบของบริษัทระบบของบริษัทที่มีงานมีคอร์สเรียนรู้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์รวมไปถึงงานฟังก์ชันนะครับงานแคมป์งานมอบอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยสำคัญมากๆครับนะสำคัญมากๆต้องเข้าสู่ระบบของบริษัทให้ครบแล้วจากนั้นพอเราทำครบแล้วเราก็แค่บอกคนใหม่ของเราให้ทำ6สเต็ปตามเราเข้าใจไหมให้ทำ6สเต็ปตามเรานะสมัครเข้ามาปั๊บทำไงก็ไล่ไปเลย1 2 3 4 5 6พอคนเดินผ่านครบ6สเต็ปผมเชื่อว่าเขาจะมีความมั่นใจเขาจะเป็นมืออาชีพมากขึ้นเขาจะแกร่งมากขึ้นและเขาเองก็จะรู้แล้วว่าเขาจะส่งต่อระบบแบบไหนให้กับทีมงานของเขานะเพราะความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายธุรกิจเน็ตเวิร์กของบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดก็คือคุณจะต้องขยายเครือข่ายผู้บริโภคให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วการปลดหนี้ของทุกคนเนี่ยมันก็จะตามมาเองนะเงินต่างๆที่จะให้เราเอาไปปลดหนี้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเองถ้าเกิดเราสามารถที่จะส่งต่อระบบแบบนี้ให้กับลูกทีมของเราได้อย่างต่อเนื่องนะหาคนใหม่และพัฒนารักษาคนเก่าครับเท่านี้เองธุรกิจของเราก็จะอยู่แบบยั่งยืนและรายได้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและกลายเป็น passive income เพราะทีมงานจะขยายอยู่ตลอดเวลาและมีการออกจากระบบน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยถ้าเราใช้ระบบกันอย่างแข็งแกร่งโอเคไหมครับอันนี้คือ6ขั้นตอนนะครับในการที่เราจะเดินทางไปสู่การเป็นมนุษย์เงินล้านได้มนุษย์เงินล้านนะครับผมจะบอกให้มันไม่มีใครหรอกครับที่จะนั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆแล้วไม่ทำ6ขั้นตอนนี้มนุษย์เงินล้านทุกคนล้วนต้องทำ6ขั้นตอนนี้ทั้งนั้นเลยครับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นมนุษย์เงินล้านก็จงทำตามนะระบบที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้6ขั้นตอนบันได6ขั้นสู่ความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านโอเคไหมครับนะวันนี้ผมจะไลฟ์สั้นๆนะครับผมจะไลฟ์สั้นๆให้ท่านเข้าใจสเต็ปส่วนครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่มลงดีเทลมากขึ้นนะครับใน6ขั้นตอนนี้นะครับโดยอังคารหน้าผมก็จะเริ่มลงว่าเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยมาศึกษาข้อมูลใช้สินค้าเราจะต้องมีวิธียังไงบ้างนะครับนะแล้วการที่เราจะตั้งเป้าหมายมันจะต้องทำยังไงบ้างการที่จะลิสต์รายชื่อต้องทำไงบ้างนะครับการออกไปพบคนจะต้องทำไงรายละเอียดลงไปอีกเนี่ยนะครับรวมไปถึงการเข้าระบบทีมเขาทำอะไรกันบ้างและระบบใหญ่ของบริษัทมีอะไรบ้างผมก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปทีละสเต็ปนะครับจากนี้เป็นต้นไปส่วนวันนี้ให้เข้าใจก่อนว่าสเต็ปทั้งหมดที่เราทำมันมีอยู่6ขั้นตอนบันได6ขั้นสู่การเป็นมนุษย์เงินล้านวิธีทำง่ายมากครับทำตัวเองให้ follow ทำตาม6ขั้นตอนนี้ให้ได้จากนั้นบอกทีมงานส่งต่อระบบนี้ให้ทีมงานทำเหมือนเราแค่นี้เองครับ
ทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจอินดีมเป็นมนุษย์เงินล้านกันอย่างทั่วถึงมีความสำเร็จแบบก๊อปปี้และส่งต่อกันได้และธุรกิจนี้จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนได้จริงๆถ้าทำตามระบบโอเคนะครับวันนี้ผมมาเร็วไปเร็วนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะท่านมีเส้นทางที่จะเปลี่ยนชีวิตท่านได้แล้วที่เหลือครับออกเดินทางตามเส้นทาง6ขั้นตอน6ขั้นนี้นะเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับให้มันครบ6ขั้นเมื่อถึงขั้นที่6แล้วอย่าลืมครับส่งต่อให้กับคนที่ท่านพาเขาเข้าสู่ธุรกิจนี้ด้วยแล้วเขาจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนท่านทุกคนโอเคนะครับวันนี้อาจารย์สุชาติแล้วก็บริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมรับชมรับฟังกันเราพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสู้ๆเพื่อตัวเราเองเพื่ออนาคตเราเพื่อครอบครัวเราและเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้กลายเป็นสังคมปลอดหนี้ 100% ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้